สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิปหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมนะครับอิงเชื่อเลยว่าวันนี้เป็นวันที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยมานานนะครับเพราะวันนี้เนี่ยอิงจะมาท้าตัวเองอีกแล้วนะครับว่าถ้าอิงต้องสร้างรูทีนงบนักศึกษาประมาณ 1,500 บาทถึง 2,500 บาทสำหรับคนที่มีผิวมันแล้วก็เป็นสิวเนี่ยจะสามารถทำได้หรือไม่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าผิวมันกับผิวที่เป็นสิวเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่และมีส่วนผสมอะไรที่สามารถลดการผลิตน้ำมันแล้วก็ขจัดความมันได้แบบเห็นผลจริงๆหรือไม่พร้อมกับล้มล้างความเข้าใจผิดหลายๆอย่างนะครับเช่นยิ่งซับมันผิวยิ่งมันจริงไหมใช้มอยส์เจอไรเซอร์แล้วผิวยิ่งมันจริงหรอและอิงก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนดูถึงตอนจบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอิงจะมีสาธิตรูทีนแบบรายวันแล้วก็รายอาทิตย์ผ่านคอนเซปต์ Skin Cycling นะครับหรือว่าการผลัดกันใช้ส่วนผสมแต่ละอย่างเพื่อลดการระคายเคืองแต่ให้เห็นผลให้ได้มากที่สุดข้อมูลอัดแน่นมากเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าโอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผิวมันเกิดจากอะไรทำไมมนุษย์ถึงต้องมีผิวมันด้วยเอาจริงๆเนี่ยทุกอย่างที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีฟังก์ชันแล้วก็มีประโยชน์ของมันทั้งนั้นแหละผิวของเราเนี่ยมีต่อมไขมันด้านใต้นะครับที่เรียกว่า sebaceous gland ที่น้องเขาเนี่ยจะผลิตไขมันต่างๆแล้วก็ส่งมันออกมาที่ผิวหนังชั้นบนเพื่อเคลือบแล้วก็ปกป้องผิวนั่นเองซึ่งอัตราแรงดันกำลังผลิตแล้วก็ส่งออกน้ำมันของผิวแต่ละคนเนี่ยมันก็แตกต่างกันหมดเลยบางคนเนี่ยอาจจะเกิดมาด้วยพันธุกรรมที่ผลิตน้ำมันเยอะเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับแบบนึกว่าพ่อแม่เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนะครับเป็นลูกพญานาคหมื่นบ่อขุดเจาะน้ำมันนอกจากนี้เนี่ยแน่นอนว่าฮอร์โมนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่กำหนดการผลิตน้ำมันของผิวแต่ละคนเช่นกันช่วงนี้เนี่ยมีวิจัยออกมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่ชี้ว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงกระตุ้นฮอร์โมน IGF-1 นะครับที่ทำให้ผิวเนี่ยผลิตความมันเพิ่มสังเกตว่าอิงพูดว่าน้ำตาลสูงนะครับของทอดไม่ได้ทำให้สิวขึ้นนะครับทุกคนนอกจากนี้ความเครียดก็ส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยปล่อยฮอร์โมนอย่างเช่นคอร์ติซอลแล้วก็แอนโดรเจนด้วยนะครับทำให้ผิวเนี่ยมันขึ้นเช่นกันซึ่งไม่ว่าความมันจะเกิดจากพื้นดวงหรือว่าเกิดจากข้อสอบปลายภาคก็ตามเนี่ยความมันที่มากเกินไปก็สามารถนำไปสู่สิวได้นะครับเพราะอย่าลืมว่าความมันเป็น1 ใน 4ปัจจัยของการเกิดสิวเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยส่วนผสมที่ช่วยเรื่องผิวมันได้เนี่ยก็สามารถช่วยเรื่องสิวได้เช่นกันนะครับส่วนผสมพวกนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอิงว่าส่วนผสมที่ช่วยเรื่องความมันได้เนี่ยแบ่งออกได้เป็น2 กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือส่วนผสมที่ช่วยลดอัตราการผลิตน้ำมันที่ต่อมไขมันเลยและส่วนผสมที่ช่วยกำจัดความมันได้ชั่วคราวส่วนผสมที่ช่วยลดการผลิตน้ำมันที่ต่อมเลยนะครับมีอะไรบ้างมีวิตามิน A นะครับอย่างเช่น retinol palmitate retinol retinoidehyde นะครับแล้วก็ retinoic acid niacinamide นะครับเป็นตัวที่วิจัยเยอะมากๆเรื่องนี้ zinc PCA ก็สามารถช่วยได้เช่นกันและอย่าลืมน้องชาเขียวนะครับตัวนี้ก็มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะมากๆในเรื่องนี้ให้ลองนึกภาพว่าทำไมคนจีนถึงชอบดื่มชาเขียวเพื่อตัดเลี่ยนแล้วส่วนผสมที่ช่วยขจัดความมันได้ชั่วคราวล่ะอย่างแรกเลยนะครับพวกกรด BHA หรือว่า LHA เนี่ยมันจะสามารถช่วยดึงความมันออกจากผิวได้ดีมากๆพวกเคลหรือว่าดินต่างๆก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับ surfactants หรือว่ากลุ่มสารทำความสะอาดใน cleanser micellar water ต่างๆเนี่ยก็มีหน้าที่ดึงน้ำมันออกจากผิวเหมือนกันสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ใช่ส่วนผสมนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมพวกกระดาษซับมันต่างๆด้วยถามว่าทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น surfactants clays กรดหรือว่ากระดาษซับมันต่างๆเนี่ยสามารถทำให้ผิวมันขึ้นในระยะยาวได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับสมมติว่าเราซับความมันออกไปในปริมาณ x ผิวของเราก็จะผลิตน้ำมันออกมาในปริมาณ x เพื่อทดแทนสิ่งที่หายไปไม่ใช่ x บวก 1หรือว่า x บวก 2นะครับปริมาณของน้ำมันไม่ได้เพิ่มขึ้นในระยะยาวนะเพราะฉะนั้นแปลว่าการขจัดความมันชั่วคราวเนี่ยเป็นอะไรที่ทำได้นะครับไม่ต้องกลัวมันอาจจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของคนผิวมันเนี่ยดีขึ้นได้มากๆเลยแค่จำไว้ว่าอย่าใช้อะไรที่แรงหรือว่าแห้งจนทำให้เกราะป้องกันผิวพังพวกโฟมล้างหน้าแห้งๆเคลตึงๆกรดแดงๆที่ใช้แล้วกลม
อุตุต้องเตือนภัยแล้งอ่ะต้องพักก่อนนะครับมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับมีสกินแคร์อะไรที่อิงแนะนำได้บ้างมาเริ่มจากรูทีนในช่วงตอนเช้ากันก่อนเลยดีกว่าสำหรับคนที่มีผิวมันนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคืออิงแนะนำว่าให้ล้างหน้าด้วย cleanser ในช่วงตอนเช้าก่อนนะครับพวก surfactants ต่างๆจะได้ช่วยขจัดความมันออกไปชั่วคราวทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มันเยิ้มตลอดทั้งวันเนาะซึ่งทุกคนไม่ใช่ทุกวันที่อิงจะตื่นเต้นกับสินค้าลอนช์ใหม่ขนาดนี้นะครับ Say hello to น้องคนใหม่ล่าสุดจากแบรนด์โปรดตลอดกาลของอิงเลยนะครับ CeraVe Blemish Control Cleanser ราคา550 บาทสำหรับ236 ml ดีใจมากเลยนะครับ CeraVe มีของเล่นใหม่มาให้เราเล่นกันแล้วตัวนี้เป็นน้องคนใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยเลยนะครับเป็น cleanser สูตรที่ทำมาโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวมันแล้วก็เป็นสิวหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วสูตรนี้มันต่างจาก CeraVe SA Cleanser ที่อิงรีวิวไปเมื่อปีที่แล้วยังไงหรอนั่นน่ะสิเดี๋ยวอิงจะมาเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วเบสสารทำความสะอาดแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับตัวนี้เขาใช้สารทำความสะอาดหรือว่า surfactants อ่อนโยนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น sodium lauryl sarcosinate หรือว่า cocamidopropyl hydroxysulfate นะครับ2ตัวนี้เนี่ยอิงคิดว่ามันช่วยดึงความมันออกจากผิวได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าไม่รบกวนเกาะป้องกันผิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวเนี่ยแห้งตึงเลยแน่นอนว่าต้องมี ceramide complex ที่เป็น signature ของทาง CeraVe อยู่แล้วใส่มาคู่กับ hyaluronic acid ขนาดโมเลกุลเล็กแล้วก็ glycerin นะครับที่สามารถช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้กับ niacinamide เหมือนกันนะครับที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวได้แต่อย่าลืมว่านี่คือขั้นตอน cleanser นะครับส่วนผสมพวกนี้มันอยู่บนผิวของเราแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นในด้านผลลัพธ์เนี่ยก็ต้องมีความคาดหวังที่สมเหตุสมผลนะครับแต่ส่วนผสมชูโรงที่หวังผลได้เต็มๆเลยในตัวนี้นะครับมีอยู่2ตัวนั่นก็คือ salicylic acid 2% แล้วก็ hectorite clay salicylic acid 2% เป็น max dose ที่จะสามารถใส่ใน skin care ได้แล้วนะครับซึ่งเท่าที่เข้าใจเนี่ย cleanser ตัวนี้เป็นตัวเดียวของ CeraVe ที่เขาใส่มาให้ถึง 2% เลยนะครับเป็นส่วนผสมที่จะลงไปในรูขุมขนของเราเพื่อดึงสิ่งสกปรกต่างๆที่เป็นสาเหตุของการอุดตันนะครับแล้วก็ดึงความมันออกมาจากผิวได้ดีมากๆเลยและใครที่ดูช่องนี้เป็นประจำเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าอิงชอบส่วนผสมนี้ใน cleanser มากๆเพราะว่ามันเป็นกรดที่ค่อนข้างระคายเคืองถ้าอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ทิ้งเอาไว้บนหน้านานๆอย่างเช่นโทนเนอร์หรือว่าเซรั่มต่างๆการที่น้องอยู่ใน cleanser เนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์จากมันเต็มๆเลยนะครับโดยที่ลดโอกาสในการระคายเคืองนอกจากนี้เนี่ยตัว hectorite clay นะครับเป็น clay ตัวหนึ่งที่มีฤทธิ์ของการดูดซับความมันแล้วก็ดึงมันออกจากผิวนะครับทำให้มันถูกล้างออกไปกับน้ำได้ดีมากๆโดยที่อิงว่าไม่ได้รบกวนเกราะป้องกันผิวมากจนเกินไปเช่นกันความรู้สึกตอนใช้เนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าตีฟองที่นุ่มแล้วก็ละเอียดได้ค่อนข้างดีมากอิงแนะนำว่าให้ทิ้งไว้บนผิวอย่างน้อย60วินะครับเพื่อให้เวลากรดกับตัว clay เนี่ยมันได้ทำงานบ้างสูตรนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมตามสไตล์ของ CeraVe เลยหลังล้างเสร็จเนี่ยส่วนตัวอิงสัมผัสได้นะครับว่ามันดึงน้ำมันออกจากผิวได้ดีกว่า cleanser อื่นๆของ CeraVe ที่เคยลองมาเอาตรงๆเลยเนี่ยตอนแรกอิงไม่ได้เห็นประโยชน์หรือว่าเห็นนิดที่ CeraVe จะต้องออก cleanser ตัวที่5มาตอนได้ข่าวเนี่ยแอบงงว่า CeraVe จะสร้างบอยแบนด์หรือไงแต่ว่าหลังจากที่ได้ศึกษาส่วนผสมแล้วก็ลองใช้จริงเนี่ยอิงก็ว่าเขาทำออกมาได้ตอบโจทย์คนที่มีปัญหาผิวมันแล้วก็เป็นสิวจริงๆนะครับก็ไม่ผิดหวังในตัวเธอเลยนะโยชิขอหยิบใส่ตะกร้าก่อนเลยละกันนะครับถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือว่าตัวอื่นที่พูดถึงในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไปร้านค้าให้ใน description box ด้านล่างนะครับขั้นตอนต่อไปในช่วงตอนเช้านะครับถ้าเกิดใครมีผิวมันเนี่ยอิงแนะนำว่าอาจจะข้ามสเต็ปของ moisturizer ไปลงกันแดดเลยก็ได้เพราะอิงสังเกตว่าคนที่มีผิวมันเนี่ยถ้าเกิดลง moisturizer ก่อนนะครับส่วนใหญ่แล้วเลยเนี่ยเวลาไปถึงขั้นตอนกันแดดเนี่ยจะทากันแดดไม่ถึง1/4 ช้อนชาสำหรับหน้าเพราะเขาพบว่ามันอาจจะมันเยิ้มเกินไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องเรียงลำดับความสำคัญใหม่นะครับกันแดดเนี่ยยังไงก็ต้องมาก่อน moisturizer โดยเฉพาะเมื่อกันแดดส่วนใหญ่ก็มีส่วนผสมบำรุงแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นให้อยู่แล้วด้วยตัวหนึ่งที่คิดว่าเหมาะสำหรับผิวมันมากๆเลยนะครับก็คือตัว Veneda Anti Acne Care Sunscreen SPF 50 PA+3 ราคา440 บาทสำหรับ30 ml นะครับตัวนี้เนี่ยอิงแนะนำให้คนผิวมันรอบตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเป็นกันแดดไม่มีน้ำหอมที่ราคาคุ้มค่าและเนื้อเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับผิวมันมากๆมีส่วนผสมของ Zinc PCA ด้วยนะครับที่อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยเนี่ยสามารถช่วยลงไปยับยั้งหรือว่าชะลอการผลิตน้ำมันที่ต่อมไขมันได้เลยในด้านประสิทธิภาพการกันแดดเนี่ยเขาก็ใช้ฟิลเตอร์เคมีรุ่นเก่าเป็นหลักนะครับอย่างเช่น Octanacate แล้วก็ Octocrylene แล้วก็มีฟิลเตอร์ Mineral ตัว Zinc Oxide กับ Titanium Dioxide นะครับได้ค่าการป้องกัน SPF 50 PA+3 เหมาะสำหรับวันที่ไม่ได้โดนแดดหนักๆนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยอิงว่าเนื้อของเขาเป็นมิตรต่อคนผิวมันจริงๆนะครับเป็นเนื้อโลชั่นนุ่มๆที่เซ็ตตัวเร็วแล้วก็ออกทางแมตต์เลยคุมความมันได้ดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับคนผิวมันสุดๆหรือว่าถ้าเกิดใครอยากได้ตัวที่ไม่ได้แมตต์เท่าแต่ว่าได้ค่าการป้องกันแดดที่สูงกว่าเนี่ยอิงก็แนะนำลูกรักของอิงได้นะครับตัว Ingood Super Light Soothing Sunscreen ราคา490 บาทสำหรับ30 กรัมถึงจะไม่ใช่กันแดดที่มีส่วนผสมช่วยลดความมันแบบใน Veneda แต่ว่าจากฟีดแบ็กของเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอิงคิดว่าเนื้อก็โอเคเลยสำหรับคนที่มีผิวมันนะครับเป็นเนื้อโลชั่นเซรั่มบางๆที่เกลี่ยลงบนผิวได้ง่ายๆเลยส่วน
ฟิลเตอร์กันแดดเนี่ยอิงก็ใช้แบบเคมีคอลที่เป็นรุ่นใหม่หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Tenasorb S Tenasorb M แล้วก็มี Homosalate ที่เป็นรุ่นเก่า1ตัวนอกจากนี้ก็มี Titanium Dioxide กับ Zinc Oxide เหมือนกันนะครับที่เป็นฟิลเตอร์แบบ Mineral รวมกันแล้วเนี่ยได้ค่าการป้องกัน SPF 50 plus PA บวก 4 ไปเลยถ้าไปเจอแดดข้างนอกได้เลยนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากใบบัวบกแบบพิเศษด้วยนะครับที่จะสามารถช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ลดอาการอักเสบของสิวได้ด้วยโอเคพ่อค้าขายของเสร็จแล้วไปกันต่อแล้วครับยอดทั้งหมดในตะกร้าของเราตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่990ถึง 1,040 บาทนะครับมาดูรูทีนในช่วงตอนเย็นกันบ้างดีกว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยแนะนำว่าให้ทำความสะอาดผิวก่อนนะครับอาจจะใช้ตัว CeraVe Blemish Control Cleanser ตัวนี้ตัวเดิมเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครพบว่าการใช้กรด2ครั้งใน1วันเนี่ยมันแรงจนเกินไปก็ใช้ Cleanser ธรรมดาที่ไม่มีกรดได้เหมือนกันหลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยแนะนำว่าให้ตามด้วยส่วนผสมจากครอบครัววิตามิน A อย่างเช่น Retinol นะครับเขามีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆเลยว่าสามารถช่วยลดความมันที่ต้นต่อได้เลยตัวหนึ่งที่คิดว่า texture เหมาะกับคนผิวมันมากๆเลยนะครับก็คือ COSRX The Retinol 0.1 ครีมราคา690 บาทสำหรับ20 กรัมตัวนี้อิงเพิ่งรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับเป็นหนึ่งใน Retinol โปรดของอิงณตอนนี้เลยเพราะเขาใส่ Retinol มาแค่ 0.1% นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อ่อนมากๆแต่งานวิจัยชี้ว่ายังเห็นผลเรื่องการช่วยลดทั้งความมันแล้วก็สิวได้เลยเนื้อของตัวนี้เนี่ยเขาโฆษณาว่ามันเป็นครีมนะแต่ว่าส่วนตัวอิงว่ามันเหมือนเป็นโลชั่นเหลวๆมากกว่าเพราะว่าน้องซึมเร็วแล้วก็ชุ่มชื้นดีมากนะครับเหมาะกับคนที่มีผิวมันสุดๆสำหรับอิงเนี่ยไฮไลท์ของเขาคือส่วนผสมช่วยลดการระคายเคืองที่อาจเกิดจากเรตินอลด้วยไม่ว่าจะเป็นแพนโทโนหรือว่าแอลเลนโทเวนนะครับรวมไปถึงกลิเซอรินแล้วก็ไฮยาลูรอนิกแอซิด3ขนาดโมเลกุลที่ช่วยดึงน้ำเข้าผิวแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ด้วยอิงบอกเลยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเรตินอลที่อ่อนโยนใช้ง่ายแล้วก็สบายผิวที่สุดที่อิงเคยใช้มาแล้วก็ไม่มีน้ำหอมส่วนผสมเรียบง่ายอีกต่างหาก Honestly what more can you ask for in a retinol product ขอหยิบใส่ตะกร้าก่อนเลยนะครับทำให้ยอดรวมของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,680 บาทถึง 1,730 บาทขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจาก retinol เนี่ยอิงแนะนำว่าให้ตามด้วย moisturizer อีกตัวหนึ่งเพื่อช่วยล็อกความชุ่มชื้นเอาไว้ในผิวตัวที่อิงคิดว่าเหมาะกับผิวมันมากๆเลยนะครับก็คือตัว Ingu Green Tea Calming Cream ราคา620 บาทสำหรับ50 กรัมขายของอีกแล้วเหรอฟังก่อนตอนแรกเนี่ยอิงจะหาตัวอื่นมาแนะนำให้แล้วนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาตัวเนี้ยมันเหมาะกับคนที่มีผิวมันมากๆจริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยชูส่วนผสมของสารสกัดจากชาเขียวอัสสัมนะครับที่น้องมีฤทธิ์ของการช่วยลดความมันที่ต้นตอจริงๆและเป็นชาเขียวที่อิงกล้าการันตีเลยว่ามีสารสำคัญที่ช่วยปลอบประโลมผิวที่สูงมากๆเพราะมันมาจากต้นชาป่าที่เชียงรายที่อิงปีนเขาตอกแตกไปเด็ดมาเลยเหมาะกับการใช้ร่วมกับ salicylic acid แล้วก็ retinol มากๆเลยนะครับเพราะมันจะช่วยลดการระคายเคืองจากส่วนผสมพวกนี้ได้และแน่นอนก็มี niacinamide มาให้ 3% ด้วยนะครับมีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆว่าสามารถช่วยลดการผลิตของน้ำมันได้ในระยะยาวเนื้อของตัวนี้ก็เป็นโลชั่นที่บางเบากว่าที่หลายคนคิดนะครับมันเซ็ตตัวแบบไม่มันเลยใครที่เคยใช้แล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าอิงหมายความว่ายังไงนะครับความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งที่คนผิวมันมีนะครับก็คือใช้ moisturizer แล้วจะทำให้ผิวยิ่งมันถ้าผิวเราเซนส์ได้ว่าด้านบนผิวเนี่ยมันมีความมันอยู่แล้วมันถึงจะผลิตความมันออกมาเพิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามี moisturizer ดีๆที่เคลือบผิวอยู่แล้วที่มันประกอบไปด้วยไขมันดีๆต่างๆที่เราคัดสรรมาให้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องผลิตน้ำมันออกมาเพิ่มผิวก็จะดูชุ่มชื้นดูอิ่มดูสุขภาพดีนะครับโดยที่ไม่มีความมันเยิ้มจากไขมันธรรมชาติของผิวของเรางบรวมของเราตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 2,370 บาทถึง 2,420 บาทนะครับซึ่งถ้าเกิดใครมีงบน้อยกว่า 2,000 บาทเนี่ยอิงแนะนำว่าสามารถตัดตัว retinol ออกได้เหลือแค่ CeraVe Cleanser กันแดดแล้วก็ moisturizer ก็ได้นะครับงบก็จะอยู่ที่ 1,680 บาทถึง 1,730 บาทแน่นอนว่าก็อาจจะเห็นผลได้ช้ากว่าแต่ว่ามันก็ยังเป็นรูทีนลดความมันแล้วก็สิวที่ดีมากๆอยู่นะครับใดๆก็ตามถ้าเกิดจัดเต็มทั้งรูทีนแบบ full option เลยเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าเรามีส่วนผสมที่ช่วยลดความมันและสิวได้ครบมากๆเลยนะครับมี surfactants มี salicylic acid แล้วก็ hectorite clay ช่วยขจัดความมันได้ชั่วคราวมี zinc PCA ชาเขียว niacinamide แล้วก็ retinol ช่วยลดการผลิตความมันที่ต่อมไขมันในมุมมองของอิงเนี่ยนี่เป็นรูทีนแล้วก็คอมโบส่วนผสมที่ครบมากๆไม่ซ้ำซ้อนกันแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ดีสุดๆแต่แน่นอนว่าก็สามารถปรับเปลี่ยนรูทีนแล้วก็ customize ความถี่ให้มันเข้ากับผิวของเราได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันคอนเซปต์นี้เนี่ยอิงเรียกว่า skin cycling นะครับซึ่งเดี๋ยวอิงจะมาสาธิตให้ดูเลยละกันออปชันที่1เนี่ยคือแบบเบาสุดเลยนะครับสำหรับคนที่มีผิวระคายเคืองง่ายมากๆไซเคิลจะมีทั้งหมด3วันนะครับในวันที่1ตอนเช้าใช้ CeraVe บวกกับกันแดดตอนเย็นใช้ CeraVe บวกกับ moisturizer อย่างเดียวในวันที่2ตอนเช้าเนี่ยพัก CeraVe ไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ cleanser ไม่มีกรดบวกกับกันแดดในตอนเย็นก็ใช้ cleanser ที่ไม่มีกรดนะครับและตามด้วย COSRX และ moisturizer ในวันที่3ตอนเช้าให้ใช้ cleanser ที่ไม่มีกรดบวกกับกันแดดและตอนเย็นใช้ cleanser ไม่มีกรดบวกกับ moisturizer อย่างเดียวหลังจากนั้นก็กลับไปที่วันที่1ใหม่อีกรอบ
อบหนึ่งออปชันที่2คือออปชันความแรงแบบปานกลางนะครับวันแรกตอนเช้าใช้ CeraVe บวกกันแดดและตอนเย็นใช้ CeraVe บวก Moisturizer อย่างเดียววันที่2ตอนเช้าพัก CeraVe แล้วก็ใช้ Cleanser ไม่มีกรดบวกกับกันแดดและตอนเย็นก็ใช้ Cleanser ไม่มีกรดตามด้วย COSRX กับ Moisturizer นะครับหลังจากนั้นก็กลับมาที่วันที่1ใหม่อีกรอบนึงออปชันที่3นะครับออปชันแบบแรงดุดันที่สุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็คือไม่มีไซเคิลเลยทุกเช้าให้ใช้ CeraVe บวกกับกันแดดและทุกเย็นให้ใช้ CeraVe บวกกับ COSRX บวกกับ Moisturizer เท่านั้นเองนะครับแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยลองสังเกตผิวตัวเองดูนะครับแล้วก็เลือกออปชันที่คิดว่าเหมาะที่สุดสำหรับผิวตัวเองเลยหรือถ้าเกิดใครอยากได้ส่วนผสมของ Salicylic Acid หรือว่า BHA ในรูปแบบทิ้งไว้บนหน้านะครับจริงๆ CeraVe เขาก็มีตัว Blemish Control Gel ที่ออกมาใหม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มีทั้งกรด BHA แล้วก็ AHA นะครับใช้หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้บนผิวเลยเพราะฉะนั้นนี่คิดว่ามีความแรงมากกว่าตัว Cleanser นะครับแต่ว่าก็ยังคงอ่อนโยนอยู่นะครับเพราะว่ามีส่วนผสมช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวมา Routine Skin Cycling ก็อาจจะเป็นวันที่1 CeraVe วันที่2 Retinol วันที่3พักแล้วก็เริ่มใหม่อีกรอบนึงนะครับหรือว่าตามที่ผิวเรารับไหวเลยเอาละครับวันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่มีปัญหาผิวมันแล้วก็เป็นสิวเนี่ยจะได้แนวทางต่างๆไปลองปรับใช้ดูนะครับอิงพูดอยู่เสมอเลยว่าไม่ต้องซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่อิงแนะนำก็ได้นะครับให้ลองนำคอนเซปต์นำความรู้ต่างๆที่อิงอธิบายบนช่องนี้เนี่ยไปลองพลิกหลังกล่องหาสกินแคร์ที่คิดว่าเหมาะกับผิวตัวเองมากที่สุดนะครับถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณแล้วไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย